วัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิพนธ์การุณมาจากโรงเรียนวัดเดนโพวันนี้จะมาเรียนว่าเพลงหน้าบรรทัดสองครั้งเคยรับชมและรับฟังไหมเลยครับ